ร่อยมากอร่อยมากอร่อยมากขอบคุณนะทุกคนขอบคุณมากๆเลยที่ดูวิดีโอของซันนี่ลองทำสุกไก่นี้ที่บ้านเลยนะซันนี่รักทุกคนเลยซันนี่รักทุกคนเลยขอบคุณมากๆเลยที่ดูวิดีโอของซันนี่ลองทำสุกไก่นี้ที่บ้านเลยนะซันนี่รักทุกคนเลย